วันนี้หลายคนบอกมันเป็นประเด็นร้อนนะคะแล้วก็ตั้งข้อสังเกตเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่จะมีการเดินตามเส้นทางเดียวกับนายทักษิณชินวัตรหรือไม่กรณีที่ทางด้านของศาลฎีกาเนี่ยมีการนัดอ่านคำพิพากษาเรื่องของยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะแล้วก็จำเลยเนี่ยอีก5คนด้วยกันที่มีการจัดซื้อจัดจ้างโครงการที่เรียกว่ารถโชว์เพื่อประเทศไทยเมื่อปี 2020ในครานั้นเองเนี่ยทางด้านของปปชมีมติในการชี้มูลความผิดแล้วก็มีการส่งฟ้องกรณีว่าอาจจะไปขัดหรือไปเอื้อเรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่วันนี้เนี่ยนะช่วงประมาณสัก10 นาฬิกาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีการอ่านคำพิพากษาเรื่องของกรณีที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็จำเลยอีก5คนนั่นก็คือนิวัฒน์ธรรมรงบุญทรงไพศาลสุนันท์เวชชาชีวะบริษัทบัณฑิตนจำกัดบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดแล้วก็นายรวิโหลทองจำเลยทั้ง6คนเนี่ยที่ทางด้านของปปชได้มีการชี้มูลความผิดกรณีเรื่องของโครงการโรดโชว์ 2020 บอกว่าการกระทำในครานั้นการยื่นในครานั้นเนื่องจากว่าจำเลยทั้ง6คนนี้มีการกระทำที่เป็นการปฏิบัติหรือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่โดยทุจริตซึ่งทำให้ไม่มีการแข่งขันการเสนอราคาอย่างเป็นธรรมศาลฎีกามีมติเอกฉันท์9-0ยกฟ้องคดีรถโชว์ของยิ่งลักษณ์ชินวัตรเหตุผลก็คือว่าไม่พบว่ามีเจตนาในการเอื้อประโยชน์ในการจัดซื้อจัดจ้างมีคำสั่งให้เพิกถอนหมายจับถ้าไปดูตอนนี้นะคะที่คดีของยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่มีการตัดสินไปแล้วนะก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคดีย้ายถวิลเปลี่ยนสีปี 2554 ที่อยู่ด้านกลางตรงนั้นศาลฎีกาพิพากษาว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยไม่มีความผิดตามมาตรา 157 คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และก็บอกเพิ่มเติมว่าไม่ได้มีเจตนาพิเศษทำให้ตำแหน่งของผบตรในขณะนั้นเนี่ยว่างลงแล้วไปเอื้อประโยชน์ทำให้มีการโยกย้ายแต่วันนี้ก็ยังต้องรอดูอยู่ว่าอัยการสูงสุดเนี่ยจะมีการยื่นอุทธรณ์หรือไม่เพราะว่าให้เวลา30 วันนับตั้งแต่วันที่ศาลฎีกาเนี่ยมีคำพิพากษาออกมาส่วนอีก1คดีนะคะวันนี้ก็คือเรื่องของคดีรถโชว์นะที่บอกว่ามีการเพิกถอนหมายจับเฉพาะคดีนี้นะคะแล้วก็ยกฟ้องไปก็ต้องรอเช่นเดียวกันเพราะว่าทางด้านของกฎหมายเนี่ยเขาก็เปิดช่องให้อัยการสูงสุดเนี่ยสามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ของศาลฎีกาได้ต้องรอดูว่าจะมีการยื่นหรือไม่ระยะเวลา30 วันเช่นเดียวกันส่วนอีกคดีหนึ่งนะคะก็คือจำนำข้าวอันนี้เป็นคำพิพากษารับหลังจำเลยเพราะว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยไม่ได้มาฟังคำพิพากษาในคราวนั้นศาลก็เลยมีการตัดสินจำคุก5 ปีโดยที่ไม่รอลงอาญาและยังมีหมายจับเพื่อนำตัวมารับโทษอยู่ซึ่งคดีจำนำข้าวเนี่ยถ้าอายุความโดยคร่าวๆน่าจะมาสักถ้าจะหมดนะก็น่าจะประมาณปี 70 บวกลบไม่เกินปี 72คือในพาร์ทแรกที่เราพูดถึงเนี่ยจะเป็นในส่วนของที่คดีที่เกี่ยวข้องกับศาลตัดสินไปแล้วมันก็ถึงที่สุดใช่แล้วก็ทำให้คดีที่ถูกออกหมายจับหมายจับก็คือหลุดเพิกถอนหมายจับไปเพิกถอนหมายจับไปแต่มันยังมีคดีอยู่นะคือยิ่งลักษณ์ไม่ได้มีแค่นี้คดียิ่งลักษณ์ที่ค้างอยู่ในปปชก็ยังมีอยู่ก็คือคดีซื้อขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐ G2G ภาค 2นี่แหละฮะคดีร่ำรวยผิดปกติเกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวคดีจ่ายเงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบทางการเมืองปี 48 ถึงปี 53ที่ยังค้างในปปชแต่ถามว่าวันนี้นิ่งไหมก็นิ่งอยู่นะก็ยังนิ่งยังไม่ได้มีการยื่นแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปดูแบบไวๆมันมีคดีที่ปปชตีตกไปเนี่ยนะฮะ9 คดีเนี่ยนี่ก็5 คดีหน้าถัดไปฮะให้เห็นชัดๆนะฮะว่าเนี่ยคือที่ปปชตีตกก็มีสาระสำคัญของวันนี้ที่ศาลฎีกามีมติเอกฉันท์9-0ยกฟ้องคดีรถโชว์ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยมันทำให้เราต้องคุยกันว่าแบบเนี้ยทำให้ทางสะดวกขึ้นใช่ไหมจะได้กลับมาที่ประเทศไทยใช่ไหมเหมือนทักษิณชินวัตรหรือไม่เพราะว่าหมายจับไม่มีละในคดีที่ศาลมีให้มีหมายจับใช่เว้นแต่ว่าใน30 วันเนี้ยอัยการสูงสุดเนี่ยมีการยื่นอุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาซึ่งยังคงเปิดช่องอยู่และยังอย่าลืมว่าเขามีคดีที่โดนหมายจับอยู่แล้วเนี่ยก็คือเรื่องของจำนำข้าวจำคุก5 ปีถ้าเกิดว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรกลับเข้ามาที่ประเทศไทยหลายคนก็อาจจะมองว่ามันก็อาจจะตามรอยพี่ชายคือตามรอยทักษิณชินวัตรเข้ามารับสารภาพตามกระบวนการยุติธรรมอาจจะจำคุกก็ว่ากันไปแต่คงไม่ได้พักโทษเหมือนทักษิณชินวัตร5 ปียิ่งลักษณ์ชินวัตรจะมีการจำคุกอยู่ในเรือนจำหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็ต้องรอดูเพราะหลายคนเขาก็มองว่ามันจะง่ายแบบนั้นหรือเปล่าแต่อย่าลืมว่า
หมายจับมันยังอยู่จะกลับมาแล้วจะมาติดคุก5 ปีจะเป็นไปตามเส้นทางแบบนี้จริงๆหรือส่วนคดีรถโชว์เนี่ยนะคะต้องบอกว่ามันเป็นอีกหนึ่งคดีที่น่าสนใจเพราะว่ามันไปเกี่ยวข้องกับการออกพรบในการกู้เงินในตอนนั้นโดยครั้งนั้นครม.มีมติแบบนี้ว่าการที่ต้องมีการกู้เงินเพื่อที่จะเอาไปใช้กับโครงการรถโชว์เนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคมนาคมปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีการชี้บอกเลยว่าโครงการนี้ที่มีการยื่นร่างพรบในการกู้เงิน2 ล้านล้านบาทไม่ใช่เรื่องของมติที่พิเศษหรือว่าจำเป็นเร่งด่วนก็เลยต้องตีตกไปส่วนกรณีที่บอกว่าจำเลยทั้ง3 คนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยิ่งรักษณ์ชินวัตรหรือว่าคุณสุรนันท์เวชชาชีวะคุณนิวัฒน์ดำรงธรรมเนี่ยคือต้องบอกว่า3 คนนี้ไปเกี่ยวข้องเพราะว่ามันมีการประชุมมติครม.แล้วในคราวนั้นเองเนี่ยตอนนั้นปปช.เขาก็มองว่าเมื่อมีการยื่นมติตรงนี้ไปมีการพูดคุยถึงเรื่องของโครงการ40 ล้านบาทนะทั้งหมด14 จังหวัดด้วยกันแต่ว่าไปเอื้อให้กับบริษัทที่เกี่ยวข้องโดยที่ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องของการแข่งขันการประกวดราคาอย่างเป็นธรรมครับแล้วพอยื่นเข้าไปที่ประชุมครม.แล้วเนี่ยหมายความว่าทั้งตัวของยิ่งรักษณ์ชินวัตรตัวของคุณสุรนันท์เวชชาชีวะก็ต้องรู้สิว่ามันไม่ได้มีการจัดซื้อจัดจ้างปปช.ก็เลยชี้มูลไปแต่ว่าศาลฎีกาพิเคราะห์แล้วนะคะว่าไม่ได้มีเจตนาแล้วก็รวมไปถึงไม่ได้มีเรื่องของคือตัวของยิ่งรักษณ์ชินวัตรเองแล้วก็จำเลยอีก2 คนเนี่ยไม่ได้รู้เห็นเรื่องประเด็นเรื่องนี้ก็เลยเพิกถอนแล้วก็มีมติ9-0เรื่องของการยกฟ้องสังคมก็เลยมองว่าเป็นการเคลียร์ทางหรือเปล่าเนี่ยทางจะได้สะดวกขึ้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะก็จริงไม่จริงไม่รู้ก็เวลาเท่านั้นใช่ต้องรอวันนี้เวลาต้องรออัยการสูงสุด2 คดีจะมีการยื่นอุทธรณ์ต่อหรือเปล่าครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ